เรียนดีนี่ลูกฮะใช้ได้เลยนะนี่นะอย่างนี้ขยันนี่ดีเรียนไปเรื่อยๆนะอันนี้นะมาเจอกันแต่ว่าหนูเบื่อแล้วว่าเสียทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะเบื่อได้ไงลูกเรียนหนังสืออย่าไปท้อแท้ดิทำดีมาแล้วต้องทำดีให้ตลอดไปหรือเปล่าลูกนั่นนี่นะนี่อาม่าเขารู้เขาต้องดีใจเลยหรือเปล่าเด็กเก่งๆเนี่ยแล้วนี่อาม่าไปไหนล่ะอยู่ห้องหน้าเตียงมั้งฮะอยู่ห้องหน้าเตียงเหรอพักนี้อีไปที่นั่นบ่อยนี่อีไปทำอะไรอ่ะไม่ทราบมีคนดูไม่เป็นไรอย่างนี้เอาข้อสอบมาเดี๋ยวเอาไปให้เขาดูเองเดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวหนูเอาไปให้ดีกว่านะไม่เป็นไรนะนั่งอ่านหนังสือเขาผ่อนไปแล้วกันเดี๋ยวก็เอาไปให้เขาแต่ว่าเป็นอะไรอ่ะเสียลืมพัดค่ะลืมพัดขอบใจมากเข้าใจไหมอย่าเล่นมากได้ไหมมือยิ่งสั่นๆอยู่โอ้ยจ่าสวยๆนะจ่าสวยๆนะฉันรู้นะแล้วก็อยากเล่นเยอะๆเหมือนกันแหละแหมคุณนายนี่อ้าวเฮงใครเฮงมาโอ้ยหน้าตาไม่ดีรวยจ้ารวยจ้โอ้ยแจกให้ภาษาอะไรวะว่าให้เอาไพ่สวยๆหน่อยไม่ได้เรื่องเลยอะไรวะบวชอะไรวะแหมใครจะไปรู้ไพ่ว่าเฮงช่วยก็ได้นะแหมเล่นแค่นี้ยังไม่ทันไรจะบ่นแล้วขอโทษอันนี้คนใครไม่อยากมีอะไรขอสลับหัวหรือมาแล้วเจอใครก็ว่านี่มาอ้างว่าอะไรวะมองไม่รู้ว่าไม่เชื่อหรือหรอกนี่นิสัยเรื่องไม่ดีรู้ไหมพิการหน้าดำนะหรือชอบอยากจะเปลี่ยนให้กับคุณนายใช่ไหมอย่ามาพูดเลยวะเจ๊นี่หัวตัวจริงนะไม่ใช่หัวตัวปลอมเฮ้ยดูหูทำตาสิดูเอาเปล่าดูแหมเลยจะเป็นคู่ขากันรู้นะนวลเป็นไงวันนี้พองได้กี่พองแล้วเฮียแหละจ๊ะไพ่ไม่ดีไอเฮียมาเมื่อไหร่จ๊ะหรือไม่ต้องมาถามว่ามาเมื่อไหร่เป็นไงอันนี้รู้ว่างนะเหรอฮะว่าเหรอโอ้ไม่ว่างอ่ะว่าเพิ่งนี่ผ้าเสร็จเมื่อกี้แล้วกับข้าวปลาใครทำให้ลูกกินเดี๋ยวว่าห้องทีนึงห้องทีเดียวอ่ะแล้วว่าจะกลับไปทำกับข้าวไม่ต้องทำวางให้ลงไปอันนี้มานี่เดี๋ยวก็จะพองให้มาว่าพองให้เดี๋ยวว่าพองทีเดียวนะไม่ต้องพองว่าจะพองนี่หรือเองอันนี้ตังว่าเราลึกเอาไว้นี่ไม่ต้องเอาไปแล้วตังว่าเราโอ้ยดูจังเลยว่ามันมีแรงโอ้ยดูสิว่าเหลือสักกี่ตังค์ก็จะเอาคืนซะหน่อยเลยไม่ได้เลยทำอะไรมันไปแล้วเราแบ่งกันเลยหรือไปร้อยว่าไปร้อยเอาหน้าเอาล้างไพ่ไม่พองนะทองนะรวยเหรอใส่เสื้อเปอไปนั่งเล่นให้เหรอให้เหรอแต่ให้มันแตกไปปีนี้ตายไปเลยนึกว่าหายไปไหนไปนั่งเล่นไพ่นึกว่าทำอาหารกินแทบตายเลยนึกไปนั่งเล่นไพ่นี่เหมือนกันรู้ว่าแม่ไปเล่นไพ่แล้วเงียบไปอุบเอาไว้ไม่บอกว่าอะไรวะแม่ลูกมันเป็นยังไงกันแม่ก็เล่นไพ่ชั่วครั้งชั่วคราวสนุกใช่สนุกเหรอไอ้สนุกอย่างนี้มันติดมาเยอะแล้วรู้เปล่าแหมอย่าว่าเล่นนิดเดียวว่าใครก็ไม่ได้มันเล่นเพื่อสังคมอ่ะเล่นเพื่อสังคมไอ้สังคมเพียงซวยอย่างนี้ดีวะทำไมเจ๊พูดว่าได้ไงแต่ไม่เคยพูดว่ากับลูกกับเมียเลยอ่ะใช่ทำไมมาโหนี่วะขอโทษอะไรวะขอโทษไงขอโทษเฮียไม่ทำอะไรใช่ไหมเฮียนะเอาแต่อารมณ์ที่สุดเลยดูเฮียที่เมื่อก่อนเนี่ยไปเล่นหัวเล่นปอเล่นหาลูกหลับครับให้ฉันเลี้ยงลูกคนเดียวที่บ้านเนี่ยฉันเคยพูดไหมฉันเคยปิดปากพูดบ้างไหมแล้วที่ทำไมเฮียไม่รักจะเล่นใช่ไหมล่ะมันไม่รักก็ไปเลยเอาไปเก็บข้าวเก็บของไปเราไปตายเอาดาบอย่าขยับทำไมล่ะว่าไม่ให้ใครไปไหนนะอยู่ตรงเนี้ยทำไมมันไม่ทำยังไง
จำไว้นะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะถ้าต่อไปมีอย่างนี้นะอ้วนจะจับนิ้ววัดทำเขาบอกนะแล้วให้อ้วกออกมาเป็นไพ่เลยว่าจะเล่นทำไมอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ผมจะเตะออกไปบ้าแม่อยู่ร้องไห้ได้ไหมลำคาญก็ฉันเสียดายอ่ะเอาของอ่ะว่าเสียดายอ่ะเสียดายอะไรเสียดายเจ็ดจะให้ยังไงฮะไม่ใช่อ่ะไพ่ว่ามันเคลื่อนอยู่อ่ะมันกำลังจะพังอ่ะมันดีอ่ะทุกวันเคยดีอย่างนี้ไหมทุกวันก็ไม่เคยเป็นขนาดนี้ดูวันนี้ดันมาเจอทุกวันก็ไม่เจอดูสิเนี่ยคนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งยาวรำคาญแม่รำคาญอาพรจ้าเฮียไม่เสียหรอกวันนี้เสมอตัวนี่อาพรรู้หรือเปล่าหวังว่าทำงานเหนื่อยไปหมดทั้งตัวเนี่ยฮะรู้เปล่ารู้เฮียแล้วทำไมเรื่องนี้อายุมากแล้วนะแกก็แก่เลี้ยวนะแล้วทำไมเรื่องไม่หันหน้าเข้าวัดถือศีลจริงแกนะหาความสงบสุขใส่ตัวมั่งนะมันจะได้สบายใจนะนี่ทุกวันเนี่ยเมื่อทำแต่เรื่องเลวไหลไร้สาระเส้นคิดนี่อาพองทำตัวเองนี่นะให้เป็นคงแก่ที่น่านับถือหน่อยได้ไหมเด็กๆรุ่นหลังที่มันเกิดมาเนี่ยนะมันจะไล่ไม่ว่าเราไล่ฮะรู้เปล่าเป็นคนแก่ไร้สาระเอางี้ดีกว่าจากนี้ต่อไปฉันจะไม่พยายามเล่นการพนันนะเฮียจะได้สบายใจแล้วรู้เปล่าเนี่ยทุกวันนี้นะการทำมาหากินเนี่ยมันปึกเครื่องยังกะอะไรลีนะคิดไปเนี่ยวันหนึ่งหาเงินเนี่ยถ้าลื้อตายไปนะจะเอาเงินไปซื้อลงสักใบมาใส่ตัวเองยังยากเลยไม่ไล่ฉันก็รู้ว่าฐานะเรามันย่ำแย่เอาอย่างนี้ดีกว่าจากนี้ไปนะฉันจะพยายามช่วยเฮียหากินอีกทางนึงนะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดินี่แล้วพูดทำไมเอาแล้วพี่120ทุกตัวเลยเนื้อผ้าอย่างดีเลยแล้วก็สีไม่ตกด้วยนะพี่สีไม่ตกรับประกันเลยพี่120พี่ถูกแล้วนะดูเนื้อผ้าสิจับสิของดีเลยเอาตัวนี้นะเอาแล้วซื้อมาแล้ว120 บาทถูกมากเนื้อผ้าดีมากพี่ขอบคุณมากนะคะพี่เอาตัวนี้แล้วพี่เอาตัวไหนบ้างเลือกเอาเลย120 บาททุกตัวเลยดูก่อนได้อันนี้ของใครคะ120จะยืนนะลุงพี่ดูก่อนได้เลยนะครับ120 บาทสีไม่ตกหรอกพี่รับประกันได้ไม่เลยใช่โอ้ยเต็มที่แล้วไงรับประกันของมันทำเองต้นทุนก็สูงสู้โรงงานก็ไม่ไหวขายแค่นี้กำไรก็แค่นี้หน่อยช่วยหน่อยนะขอบคุณมากค่ะมาวันหลังต้องเจอนะตัวไหนอะไรตัวเดียวเอา2 ตัวนี้ดีกว่าเนี่ยตัวเนี้ยโอเครอแป๊บนึงนะเฮียครับขอบคุณมากเนื้อผ้าดีมากพี่ขอบคุณ120 บาทน้องพิมพ์เองเหรอเนี่ยจ้าแต่วันนี้ของมันเหลือน้อยพี่ใครเป็นเจ้าของเนี่ยก็หนูกับพี่คนนี้หุ้นกันจ้ะถ้าพี่จะซื้อไปขายเนี่ยจะมีลดให้หรือเปล่าจริงเหรอพี่เดี๋ยวก่อนนะพี่โป๊อะไรจ้าน้องของพี่คนนี้เขาอยากซื้อเสื้อเราไปขายต่ออีกทีนึงจ้าพี่ชอบแบบเสื้อมีลายแปลกๆสวยดีพี่อยู่ต่างจังหวัดนะเดินซื้อของมาเรื่อยเลยชอบร้านของน้องนี่แหละมีปัญหาไหมแล้วพี่จะรับเท่าไหร่ดีล่ะครับสัก200-300 ตัวโอ้โห200-300 ตัวผมพิมพ์ให้ไม่ทันแน่เลยไม่เป็นไรพี่หนูขอชิ้นนึงนะชิ้นนึงได้จ้ะแล้วพี่จะมัดจำไว้นะแล้วจะมารับทีหลังพี่แต่ว่าไม่มีแต่นะพี่ไม่มีแต่เลยพี่จำไว้เลยนะชิ้นนึงพี่มารับเลยแล้วพี่จะเอาลายไหนลายสวยๆเลยนะพี่แล้วผ้าแล้วดีมากเลยสีก็ไม่ตกลายนี้นะลายนี้แล้วเอาลายไหนอีกแล้วพี่เลือกเลยมีหลายลายสวยทุกตัวเลยเนื้อผ้าก็ดีมากเลยค่ะอันนี้นะขอร้องอย่าไล่อันนี้ได้เลยพี่ป่าอะไร
น่อย มันไม่เชื่อหรอกเธอบอกว่าสิเธอโกรธฉันทำไมใจพูดตรงๆไว้ล่ะก็พูดมาสิพี่น้องหงเธอมาจุ้นจ้างกิจการพี่มากเกินไปแล้วนะโหก็ฉันเป็นหุ้นส่วนเธออะนะใครบอกเธอคิดไปเองหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้ก็ดันไปตกปลารับทำเมียผู้หญิงคนนั้นน่ะจะบ้าฮะเพื่อนทั้ง200-300 ตัวใครจะไปกินทานเธองี่เง่าแล้วยังใจแคบอีกนะฉันนึกไม่ถึงเลยนะหรือว่าตอนนี้เธอขายดีแล้วจะเตะฉันไปให้ไกลๆฉันอุตส่าห์ทุ่มเทให้เธอทุกอย่างเลยนะเรารู้แล้วแหละเธออิจฉาเราใช่ป่ะฉันขายเก่งกว่าเธอหรือว่าเธอกลัวฉันจะแฮปกิจการเธอไปฮะโอ้น้องหงจ๋าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแล้วที่ฉันตกลงกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อใครคนเขาจะมาซื้อของแล้วจะไปไล่เขาอีกนี่เสียฉันเคยสอนไว้นะได้หรือไม่ได้ต้องได้ไว้ก่อนนี่ขายของยังไม่เป็นยังทำเป็นโกรธอีกแรงงานจะไปหาที่ไหนเล่าก็โง่ก็งี่เง่าจะเอาไงวะถ้าฉันหาได้ล่ะน้องหงก็รู้ว่าแรงงานสมัยนี้มันหายากจะตายจะไปหาที่ไหนเล่าเดี๋ยวฉันหามาให้แล้วคอยดูนะดุกับแม่เป็นหุ้นส่วนกันแน่วะเนี่ยหมูนี่กิจการดีจริงนะอาปอก็เรื่อยๆคุณนายแต่ก็อย่าเรื่อยๆให้มันเพลินจนเลยไปเลยนะเพราะว่านี่มันก็จวนจะสิ้นเดือนแล้วไหนจะค่าเช่าไหนจะเงินที่ยืมไปอีกล่ะระวังนะรีบเคลียร์ซะก่อนเดี๋ยวดอกเบี้ยมันก็จะบานจนเลยเรื่อยไปเลยจะพยายามกันแล้วกันนะครับบอกหน่อยนะอโปหน้าเรือนี่มันเหมือนใครสักคนหนึ่งที่อ้วเคยรู้จักแต่นึกไม่ออกค่ะใครแล้วเหมือนจันเจ้ามั้งคุณนายเคยดูไหมจันเจ้าที่เป็นองครักษ์ขันเตาเคยดูไหมบ้าพูดเสียเรื่องน่ะอ้วบอกว่าหน้าเรือนี่เหมือนใครสักคนที่อ้วรู้จักแต่อ้วนึกไม่ออกเท่านั้นเองที่เหมือนอ่ะไม่จริงๆเลยใครกันวะเหมือนคนดิวะมองอยู่ได้เคยเห็นเบอะพี่กอนี่ท่านหารายงานมาให้แล้วนะเนี่ยนะก็แม่ท่านกับผองไงอะไรนะว่าไหมคือฉันน่ะอยู่ห้องว่างอยากหารายได้พิเศษมันเหงาให้เท่าไหร่ก็ได้ฉันทำทั้งนั้นแหละแล้วลุงเปาไม่ว่าเหรอโอ้ยไม่ว่าหรอกดีใจซะด้วยซ้ำที่จะได้มีงานทำแล้วกี่มาครับหาได้ฉันก็ต้องมาช่วยลูกสาวฉันดิยะแหมลูกสาวฉันนี่เป็นหุ้นส่วนเท่าไหร่นะ50จริงไหมลูกหงถูกต้องค่ะคุณแม่และถ้ากิจการนี้ก็ไม่มีหนูนะไม่มีทางรุ่งใช่ใช่ไหมคะพี่ปอต้องมีลูกตรงนี้ทำงานได้เลยนะเลยทางสบายครับกับความเหงาที่มาเยือนมันมาคอยเตือนให้เราเศร้าใจเมฆหมอกแห่งชีวิตก่อตัว